ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึในช่วงเช้าตรู่นบนักศึกษาแพทย์หนุ่มชั้นปีที่2กำลังเดินไปยังตึกคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยพร้อมกับพวงมาลัยที่ถืออยู่ในมือเช่นเดียวกับนักศึกษาคนอื่นๆที่ถือพวงมาลัยมาคนละพวงเดินเข้าตึกไปเพื่อเตรียมตัวเรียนวิชาสำคัญในวันนี้นบได้เดินเข้ามารวมกับเพื่อนคนอื่นๆที่ยืนรออยู่หน้าห้องแลบเนื่องจากว่าวันนี้พวกเขาจะได้ศึกษาอวัยวะจากร่างกายของอาจารย์ใหญ่ทำให้หลายๆคนรู้สึกตื่นเต้นและแอบกลัวในเวลาเดียวกันชายหนุ่มกวาดสายตามองหาใครบางคนก่อนจะพบเข้ากับมนแฟนสาวที่เรียนคณะเดียวกันมนรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้เราเรียนหมอนะมนจะมากลัวเรื่องแค่นี้ได้ยังไงแหมก็มันอดไม่ได้นี่คนอื่นๆเขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละยังไม่ทันได้คุยอะไรกันต่ออาจารย์ก็เรียกให้นักศึกษาทุกคนจับกลุ่มกันโดยแบ่งเป็นกลุ่มละ4 คนซึ่งกลุ่มของนบนานมีมนกับเพื่อนนักศึกษาอีก1 คนและชัยเพื่อนสนิทของนบที่กำลังวิ่งหน้าตั้งมาทันเวลาพอดีก่อนที่อาจารย์จะให้ทุกคนเดินเข้าไปในห้องเมื่อเข้ามาด้านในทุกสายตาก็จับจ้องไปยังร่างของอาจารย์ใหญ่4 ร่างที่นอนอยู่บนเตียงและถูกคลุมไว้ด้วยผ้าสีเขียวนบมองเลยไปยังหลังห้องที่มีชิ้นส่วนโครงกระดูกของมนุษย์วางเรียงรายกันอยู่เต็มตู้ก่อนที่อาจารย์จะให้นักศึกษาแยกย้ายกันไปนั่งตามกลุ่มของตัวเองเยี่ยมเลยว่ะได้อาจารย์ใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยไอ้นบมึงอย่าทำเป็นเล่นดิวะมึงจะกลัวอะไรวะไอ้ชัยอาจารย์ใหญ่เขายังไม่เห็นว่าอะไรเลยเห็นไหมนอนนิ่งเชียวนบพอได้แล้วมนพูดออกมาเสียงแข็งจึงทำให้นบยอมหยุดเล่นหลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้ทุกคนไหว้ร่างของอาจารย์ใหญ่และเน้นย้ำว่าให้ตั้งใจศึกษาอย่างเต็มที่ให้สมกับความตั้งใจของผู้ที่มีจิตเป็นกุศลยอมสละร่างเพื่อการเรียนรู้และการศึกษาทางการแพทย์เสียงของอาจารย์ยังคงพูดต่อไปเรื่อยๆซึ่งนบก็ไม่ได้ตั้งใจฟังนักเพราะอยากลงมือปฏิบัติมากกว่าในจังหวะที่กำลังเหม่อคิดอะไรเพลินๆเขาก็ได้ทำปากกาในมือตกพื้นเขาได้พยายามจะก้มลงไปเก็บนบเห็นว่าปากกาได้กลิ้งไปอยู่ใต้เตียงเขาจึงเอื้อมมือออกไปเพื่อที่จะเก็บมึงเป็นอะไรไอ้นบตั้งใจฟังที่อาจารย์พูดหน่อยดีวะเปล่ากูไม่ได้เป็นอะไรนบตอบด้วยท่าทางปกติแต่สายตาก็ยังจับจ้องไปที่ร่างของอาจารย์ใหญ่ที่นอนนิ่งปกติไม่มีส่วนไหนโผล่พ้นผ้าออกมาเลยด้วยความที่เป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆนบจึงค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดผ้าคลุมขึ้นอย่างช้าๆก่อนจะพบว่าศพของอาจารย์ใหญ่นอนแน่นิ่งไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใดทำให้เขาถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกและคิดว่าตนเองคงตาฝาดซึ่งวันนั้นนบก็ได้ศึกษาร่างของอาจารย์ใหญ่พร้อมกับพูดทีเล่นทีจริงไปตามนิสัยของเขาเมื่อทุกคนออกจากห้องกันหมดแล้วเหลือเพียงนบชัยและมนที่กำลังยืนดูชิ้นส่วนกระดูกที่อยู่ในตู้โดยเฉพาะนบ
ที่มีท่าทีสนใจเป็นอย่างมากเขาอยากจะศึกษาให้มากขึ้นกว่าเดิมจึงตัดสินใจเอื้อมมือไปหยิบหัวกะโหลกที่อยู่ในตู้ออกมาเฮ้ยมึงจะหยิบออกมาทำไมวะกูจะเอากลับหอจะบ้าเหรอนบอาจารย์ไม่ให้เราเอาชิ้นส่วนออกไปนะก็แค่เอาไปศึกษาไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ดีสักหน่อยอีกอย่างนะในตู้ก็มีอีกตั้งหลายหัวหายไปสักอันก็ไม่มีใครรู้หรอกหรือว่ามนรู้เหรอว่านี่หัวใครนบไม่ได้สนใจในสิ่งที่มนกับชัยพูดเตือนเขาเอาหัวกะโหลกใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากห้องไปคืนนั้นนบได้นั่งมองหัวกะโหลกอยู่ในห้องเพียงลำพังเขาพลางนึกสงสัยว่าเจ้าของหัวกะโหลกนี้คือใครเพราะมันไม่ได้มีป้ายชื่อติดบอกไว้ซึ่งในขณะที่ครุ่นคิดอยู่นานไฟในห้องก็ได้เกิดกระพริบติดๆดับๆพอเขาแงนหน้าขึ้นไปมองพลันไฟในห้องก็ดับพรึบลงทันทีเกิดอะไรขึ้นวะนบสะบัดออกมาอย่างหัวเสียก่อนจะลุกขึ้นเดินไปกดที่สวิตช์ไฟซึ่งมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะติดทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วมาจากทางด้านหลังพอหันกลับไปมองก็พบว่าหัวกะโหลกที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นได้หายไปแล้วคราวนี้เสียงหัวเราะมันดังออกมาจากใต้เตียงนบค่อยๆเดินเข้าไปไกลๆก่อนจะย่อตัวลงแล้วก้มมองไปที่ใต้เตียงนบรีบลุกขึ้นไปหยิบโทรศัพท์แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าหัวกะโหลกที่หายไปเมื่อครู่กลับตั้งอยู่บนโต๊ะเช่นเดิมเขาขนลุกสู้ขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นก่อนจะรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดรับอย่างร้อนรนฮัลโหลไอ้ชัยไอ้นบกูขอยืมสรุปมึงหน่อยสิของกูหายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวกูเอาไปให้แต่วันนี้กูขอนอนห้องมึงได้ไหมวะฮะมึงอะไรนะไอ้นบกูได้ยินเลยฮัลโหลไอ้ชัยมึงได้ยินกูไหมวะฮัลโหลอยู่ๆปลายสายก็ถูกตัดไปนบจึงรีบเก็บของใช้ที่จำเป็นใส่กระเป๋าพลางจ้องมองหัวกะโหลกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะด้วยความรู้สึกกลัวเมื่อเก็บข้าวของเสร็จเขาก็รีบออกจากห้องไปโดยเร็วนบปิดประตูล็อกห้องของตัวเองเสร็จสับและกำลังจะเดินไปที่บันไดแต่แล้วไฟตรงบันไดก็ได้ดับพรึบต่อหน้าต่อตาของเขาจนเขาถึงกับต้องชะงักแสงไฟได้ดับไล่มาทีละดวงทำให้นบรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเองเขาพยายามไขกุญแจอย่างร้อนรนทางสายตาก็จ้องมองสลับไปที่บันไดด้วยใจที่เต้นรัวซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่นบเปิดประตูเข้าห้องได้พอดีเสียงทุบประตูดังสนั่นด้วยความตกใจนบจึงรีบกระโดดขึ้นเตียงคลุมโปงนอนตัวสั่นพลางพนมมือสวดมนต์ไม่เป็นภาษาผ่านไปสักพักทุกอย่างก็ได้เงียบสงบลงนบค่อยๆโผล่ออกมาจากผ้าห่มมองบรรยากาศในห้องที่มืดสนิทจู่ๆเขาก็รู้สึกตัวชาขึ้นมาและไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้
เสียงประตูค่อยๆเปิดออก ก่อนที่นบจะต้องตาค้างเมื่อเห็นร่างไร้หัวของหญิงสาวค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง เขาพยายามจะส่งเสียงร้องแต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากพะงาบพะงาร่างนั้นค่อยๆเดินผ่านเตียงของเขาไปหยุดอยู่ที่โต๊ะ นบหวาดกลัวจนน้ำตารั่วเมื่อหัวกะโหลกที่เคยตั้งอยู่บนโต๊ะบัดนี้ได้กลายเป็นหัวของหญิงสาวที่กำลังจ้องมองมาทางเขาและฉีกยิ้มให้ร่างนั้นค่อยๆหยิบส่วนหัวยกขึ้นมาต่อเข้ากับส่วนตัวก่อนที่จะเดินมาหยุดอยู่ที่ข้างเตียงของนบเช้าวันต่อมาชัยกับมนก็ได้มาหานบที่ห้องก่อนจะพบว่าเขานอนตัวสั่นอยู่บนเตียงโดยที่มีหัวกะโหลกตั้งอยู่ข้างๆทั้งคู่ได้รีบเข้าไปปลุกนบให้ตื่นซึ่งหลังจากที่นบได้สติเขาก็เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ทั้งคู่ฟังวันนั้นนบได้นำพวงมาลัยมาไหว้ร่างของอาจารย์ใหญ่ที่เคยพูดจาล่วงเกินไปก่อนที่จะนำหัวกะโหลกกลับมาวางไว้ที่เดิมซึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานบก็ไม่เคยพูดจาลบหลู่อาจารย์ใหญ่อีกเลยติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องอาจารย์ใหญ่นวลละออหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ